ใช้อันนี้ด้านเบลอันนี้ไดอะแฟมเวลาฟังเสียงหัวใจเขาใช้ด้านเบลใช้ด้านเบลฟังเพราะนั้นเวลาปรับก็ปรับให้มันเป็นยังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ฟังอย่างเงี้ยเนาะให้เราฟังเครื่องสูบน้ำฟังอันนี้แล้วก็นับนะคะนับดูว่าเท่าไหร่เนาะหรือไม่ก็เอาดอกโทนฟังหรือไม่ก็เอาดอกโทนฟังได้ยินเสียงโดยไม่ต้องฟัง อันนี้คืออะคูสติกแล้วก็ฟังแล้วจะได้ยินเสียงตุ๊บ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 โอเคไหมได้ไหมคะไปแล้วมันลองเล่นกันดู